ขนมกีบลำดวนเป็นขนมที่ทำง่ายมากเลยนะคะและมีส่วนผสมแค่4อย่างเท่านั้นนะคะมีแค่แป้งบัวแดงน้ำตาลไอซิ่งเกลือป่นแล้วก็น้ำมันลำข้าวนะคะแค่นั้นเองเรามาเริ่มทำกันเลยจ้าแป้งเค้กตาบัวแดง250กรัมนะคะน้ำตาลไอซิ่ง100กรัมร่อนรวมกันพักไว้เลยนะคะพอร่อนรวมกันเสร็จแล้วปุ๊บเราจะใช้เกลือป่น1ช้อนชานะคะคนตะล่อมตะล่อมให้เข้ากันเลยและทีนี้เราจะทำแป้งให้เป็นหลุมๆนะคะเพื่อใส่น้ำมันลำข้าวไปน้ำมันพืชอะเนาะกุ้งใช้น้ำมันองุ่นนะคะ100กรัมคนทุกสิ่งอย่างให้เข้ากันเลยนะคะคนจนหมดผงแป้งนะคะแล้วก็ทีนี้เราจะใช้มือนวดตะล่อมตะล่อมไม่ต้องนวดมากนะตะล่อมตะล่อมพอให้เขาหมดผงแป้งให้นวดแบบเป็นก้อนพอนะคะเพราะว่าถ้านวดเขานานขนมละอาจจะเนื้อแน่นนะคะไม่ละลายในปากอะไรประมาณนี้นะจ๊ะถ้าเสียงแหบขออภัยด้วยค่ะแป้งพอแป้งได้ที่แล้วนะคะเราจะหาอะไรมาปิดให้เขาโดนลมนะเวลาเราปั้นน่ะมันจะได้ปั้นง่ายๆนะคะทีเนี้ยเหมือนจะง่ายแต่มันก็ยากสำหรับกุ้งเลยนะกุ้งว่ามันเป็นงานศิลปะขั้นสูงสำหรับกุ้งเลยเนี่ยมันต้องปั้นให้กลมกิ๊กนะอย่าให้เขามีรอยแตกนะเวลาปั้นเป็นก้อนก้อนหนึ่งประมาณถ้าไปชั่งน้ำหนักก็อย่าให้เขาเกินประมาณ10กรัมนะอาจจะก้อนใหญ่ก้อนเล็กก็ขึ้นอยู่กับตามชอบเลยทีเนี้ยปั้นให้เหมือนให้มันกลมกิ๊กเหมือนเราปั้นลูกกระสุนนะจ๊ะแล้วทีนี้เราก็ใช้ตัด4เลยค่ะตัดให้เท่ากันนะกีบจะสวยไม่สวยมันอยู่ขึ้นตอนนี้เลยค่ะกีบลำดวนจะสวยไม่สวยจะได้องศาหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นงานศิลปะขั้นสูงสำหรับกุ้งเลยนะกุ้งว่านะแล้วก็เอากีบที่เหลือนะคะมาแบ่งครึ่งตามภาพเลยค่ะตามภาพเลยนะอันนี้เราไปใส่ถาดพร้อมที่จะอบเลยนะจ๊ะเองอีตอนที่เอากีบมาชนกันแล้วเอาเกสรทับนะคะเราก็จับให้เขาชนกันหน่อยบีบให้เขาติดกันหน่อยนะทีนี้เราจะมาทาเกสรด้วยไข่แดงนะคะผสมน้ำมันพืชเล็กน้อยนะคะใช้ผู้การหรือแป้งก็ได้นะคะต้องทำแล้วเบามือมากๆเลยนะคะทำแบบเบามือทะนุถนอมเธอมากเลยเพราะว่าแล้วก็เอาเข้าอบที่ไฟ150องศานะคะเปิดไฟล่างบนประมาณ15นาทีนะคะแล้วทีนี้เมื่อเวลาขนมออกจากเตาเสร็จแล้วค่อยๆแซะเขานะแซะอย่างบอบบางเลยนะตัวเองถ้าแซะเขาแรงเนี่ยกีบเขาอาจจะหลุดเสียหายได้นะคะซึ่งเธอแบบว่าต้องทะนุถนอมเธอมากเลยอะแล้วรอขนมให้เย็นแล้วก็เอาไปอบควันเทียนประมาณ20นาทีนะคะถ้าใครอยากให้หอมมากๆก็อบไป2รอบก็ได้นะคะแล้วทีนี้เราก็เสร็จแล้วเอาไปใส่ขวดโหลที่สวยงามได้เลยจ้ารสชาติของเขานะคะจะหวานหวานหอมหอมอบควันเทียนแล้วเค็มปลาแรมปลาแรมละลายในปากแบบว่าหอมเหมือนขนมไทยๆอร่อยจ้าถ้าชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยนะจ้า